ครับตอนนี้อยู่วัดป่าบ้านหนองผือครับมีต้นไม้ฮักทับเป็นกุฏิหลวงปู่มันครับเลยมาเบิ่งเหตุการณ์ครับผมเม่นเพื่อได้ละมาซะนี่แหละครับจากต้นไม้เผื่อผมก็มีจากต้นซื้อมันคือหลังคาเลยพายุฝนเฮาครับฝนฟ้าขนองประมาณนี่หึงครับแล้วก็ฮักเลยเครื่องมือพร้อมก็เอาลงเลย